พระสมณโคดมเท่านั้นหรือจึงเป็นพระพุทธเจ้าจะกระทำโดยอุบายใดให้สมณโคดมเสื่อมลาภท่านทั้งหลายข้าจะเหยียบฟ้าให้ดูเมื่อคืนเจ้าไปอยู่ที่ใดหรือที่ใดอบอุ่นยิงก็คงอยู่ที่นั่นแหละหรือว่านางค้างคืนอยู่กับพระสมณโคดม จินจามารวิกาไฟนรกแห่งคำลวงในสมัยพุทธกาลเมื่อพระบรมศาสดาทรงประกาศธรรมผู้คนหลั่งไหลมาน้อมใจศรัทธาลาภสักการะก็มากมีดั่งแม่น้ำไหลรวมสู่ทะเลเป็นเหตุให้ผู้คนพากันเลิกนับถือเหล่านักบวชนอกศาสนาหรือเหล่าเดรัจฉีส่งผลให้ลาภสักการะมิได้หลั่งไหลไปถึงพวกเขาอีกต่อไปจึงก่อให้เกิดความไม่พอใจอย่างยิ่งในหมู่นักบวชเหล่านั้นพระสมณโคดมเท่านั้นหรือจึงเป็นพระพุทธเจ้าแม้พวกเราก็เป็นพระพุทธเจ้าทานที่เขาให้แก่พระสมณโคดมนั้นหรือจึงมีผลมากทานที่ให้แก่พวกเราก็มีผลไม่น้อยเช่นกันท่านทั้งหลายจงทำแก่เราบ้างเถิดถึงกระนั้นแม้จะกระทำการถึงเพียงนี้แล้วนักบวชเหล่านั้นก็ยังไม่อาจได้รับลาภสักการะแต่อย่างใดพวกเดรัจฉีจึงประชุมปรึกษากันในที่ลับพวกเราถูกลดศักดิ์ศรีถูกลืมเลือนพระสมณโคดมผู้นั้นครองศรัทธาได้ลาภและการยกย่องแต่พวกเรากลับอยู่ในเงามืดจะกระทำโดยอุบายใดให้สมณโคดมเสื่อมลาภแล้วผู้คนหันมาศรัทธาสรรเสริญพวกเราแทนหรือการนั้นในกรุงสาวัตถีมีนางปริภาชิกาคนหนึ่งชื่อว่าจินจามารวิกาเป็นผู้เลอโฉมเลิศด้วยความงามประหนึ่งนางเทพอัปสรฉะนั้นนางเป็นผู้ยึดมั่นศรัทธาในลัทธิเดรัจฉีและมีความคุ้นเคยสนิทสนมกับเหล่านักบวชนอกศาสนาเหล่านั้นเป็นอย่างดีเราทั้งหลายจะอาศัยนางจินจามารวิกาก่อโทษให้เกิดแก่สมณโคดมทำลายลาภสักการะของเขาเสียให้จงได้อุบายนี้ดีครั้นแล้วเหล่านักบวชนอกศาสนาเหล่านั้นจึงร่วมคิดอ่านปรึกษาหารือวางแผนการว่าจะกระทำประการใดจึงจะสามารถชักจูงนางจินจามารวิกามาเป็นผู้ช่วยในแผนการสำคัญครั้งนี้เช้าวันหนึ่งเมื่อนางจินจามารวิกาเดินทางเข้าไปยังอาสมของเหล่าเดรัจฉีเพื่อดูแลอุปถากดังที่ปฏิบัติเป็นกิจวัตรเหล่าเดรัจฉีกลับแสดงอาการไม่พอใจและหลีกเลี่ยงการเสวนาด้วยอันเป็นไปตามแผนการที่ได้วางไว้ครั้นนางจินจามารวิกาสังเกตเห็นถึงความผิดปกติเหล่านั้นจึงเกิดความฉงนและวิตกกังวลว่าเหตุใดเหล่าเดรัจฉีจึงปฏิบัติต่อนางเช่นนี้ดิฉันมีโทษอะไรหนอพระคุณเจ้าทั้งหลายเจ้าขาดิฉันไหว้แล้วดิฉันมีความผิดอะไรหรือทำไมพวกท่านจึงไม่พูดกับดิฉันเล่าน้องหญิงเจ้าไม่รู้หรือว่าสมณโคดมกำลังเบียดเบียนพวกเราอยู่ทุกวันจนลาภสักการะของพวกเราตกต่ำลงเรื่อยๆคนทั้งเมืองหลั่งไหลไปหาสมณโคดมหมดอุ๊ยถึงกับขนาดนั้นเชียวหรือเจ้าคะที่สมณโคดมเทศอยู่ทุกคืนคนก็แห่มาถวายผ้าถวายอาหารแต่พวกเรานะเซ่แม้นั่งรออยู่ริมถนนยังไม่มีใครปลายตาแลอ๋อกระจ่างนะหากอยากให้คนทั้งล่าเสื่อมศรัทธาลาภสักการะกลับมาหาเราแค่ทำให้จันทร์ผ่องกลายเป็นมนทินข้ารู้ว่ามันไม่ง่ายแต่ข้าจะเหยียบฟ้าให้ดูภาระนี้ขอดิฉันจัดการเองท่านทั้งหลาย
อย่าวิตกเลย จากนั้นนางก็กระซิบกระซาบแผนการที่นางจะทำให้เหล่าเดียรธีทั้งหลายได้ฟังพร้อมเสียงหัวเราะของนาง แผนลวงเริ่มก่อตัวจากโลภะและแรงริษยา ในเวลาเย็นวันหนึ่งชาวสาวัตถีกลับจากการฟังธรรมที่วัดพระเชตวันเพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านในเมืองนางทำทีเดินสวนเข้าไปในวัดพระเชตวันพอดีกับจังหวะที่ผู้คนหลั่งไหลออกมา เวลานี้นางจะไปไหนหรือ ท่านทั้งหลายจะมาสนใจที่เราไปทำไมกันจ๊ะ นางแซงทำเป็นเข้าไปในพระเชตวันแต่พอลับตาผู้คนนางก็เลี้ยวออกทางด้านหลังไปอยู่ในวัดเดรธีที่อยู่ไม่ไกลเวลาล่วงมาเป็นเวลา2 เดือนและแล้วเงาของหญิงผู้หนึ่งก็ค่อยๆปรากฏจากประตูด้านข้างของวัดก้าวอย่างอ้อยอิงผมเผ้ากระเซาะกระเซิงเล็กน้อยเสื้อผ้าพลิ้วปลิวตามลมยามเช้าคล้ายเพิ่งผ่านค่ำคืนอันเร่งรีบใบหน้าแต่งแต้มด้วยรอยยิ้มที่ชวนให้ตีความ นั่นมันแม่นางจินจามานวิกานี่ออกมาจากวัดเชตวันแต่เช้าตรู่เลยเหรอ เมื่อคืนวัดเขาปิดประตูตั้งแต่พบค่ำนี่นะ แล้วนางไปพักที่ใดกันแน่ หรือว่านางค้างอยู่ในวัดหรือน างจินจามานวิกาได้ยินเสียงกระซิบจึงแซงยิ้มบางๆพลางเดินตรงเข้าเมือง แม่นางข้าขอถามสักนิดเมื่อคืนเจ้าไปอยู่ที่ใดหรือ แหมอย่าถามเลยเจ้าค่ะ และไม่จำเป็นต้องบอกใครก็ได้กระมัง ที่ใดอบอุ่นยิงก็คงอยู่ที่นั่นแหละ คืนที่ผ่านมาก็สงบดีฟ้าก็ช่างสว่างเร็วเสียจริง บางเรื่องรู้มากก็ไม่ดีหรอกเจ้าค่ะ มันอาจทำให้ใจไม่สงบ ที่ไม่จำเป็นต้องบอกใคร เจ้ามีสิ่งใดปิดบังอย่างนั้นเหรอ พฤติกรรมลับๆล่อๆเช่นนี้ทำให้ชาวเมืองเริ่มสงสัยขนาดใหญ่ ดูท่าทาง นางไม่อยากให้ใครรู้ หรือว่า นางค้างคืนอยู่กับพระสมณโคดม บรรยากาศในหมู่บ้านเริ่มระอุด้วยคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบ บางคนหลบสายตาบางคนจับกลุ่มวิจารณ์ทั้งหมดเริ่มตั้งคำถามกับภาพลักษณ์ของพระพุทธเจ้าและนางจินจามานวิกาอย่างหวั่นไหวนางจินจามานวิกาออกจากวัดในตอนเช้าตรู่สวนทางกับผู้เข้าวัดไปฟังธรรมแล้วเข้ามาใหม่ในเวลาเย็นทำอย่างนี้ทุกวันเมื่อความสงสัยเริ่มเข้ามาในใจคนศรัทธาก็เหมือนผ้าขาวที่เปื้อนหยดหมึกแม้เพียง1 หยดก็มากพอที่จะทำให้ชาวบ้านที่ยังเป็นปุถุชนเริ่มลังเลจนเวลาล่วงไป4 เดือน เรื่องนี้จริงไหมน้อน างเดินออกมาจากเชตวันด้วยผ้าคาดรัดหน้าท้องหลวมๆให้ดูคล้ายคนเริ่มมีครรภ์ ดูนั่นสิ นางจินจามานวิกาดูท้องโตขึ้นใช่ไหม หรือว่าลูกของพระสมณโคดม เมื่อเวลาล่วงไปถึงเดือนที่ 8 เดือนที่ 9 นางจินจามานวิกาเริ่มปฏิบัติการขั้นสุดท้ายนางนั่งบนพื้นพันผ้าขี้ริ้วรอบท้องหลายชั้นจนดูเหมือนคันแก่จากนั้นวางแผ่นไม้กลมไว้ที่หน้าท้องแล้วคลุมด้วยผ้าแดง พร้อมหรือยังแม่หญิง ยิ่งเจ็บยิ่งสมจริง ฟาดลงมาเถอะทุกแผลมีค่า ถ้ามันทำให้คนทั้งเมืองเชื่อในคำของเรา นางกับเหล่านักบวชนอกรีดต่างเชื่อว่าหากทุบตีร่างกายของนางให้บวมช้ำยิ่งขึ้นก็จะยิ่งช่วยให้การแซงว่าการตั้งครรภ์ดูแนบเนียนและสมจริงมากขึ้นไปอีกร่างนางบวมเป่งด้วยรอยช้ำแต่ดวงตายังคงเปล่งประกายแห่งความมั่นใจเมื่อเตรียมการพร้อมแล้ว
นางก็คอยโอกาสในขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมท่ามกลางมหาชนในตอนค่ำของวันหนึ่งพระตถาคตประทับนั่งแสดงธรรมอยู่บนธรรมาสน์ทุกคนตั้งใจฟังธรรมครั้นสบโอกาสนางจึงลุกพรวดออกมายืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค มหาสมณะ คืนนี้ ข้ามิอาจทนอีกต่อไป นั่นนางจินจามันวิกาเน่อ๋อนั่นมันท้องแก่แล้ว ดูสิ นางท้องแก่แล้วจริง พระองค์ ดีแต่แสดงธรรมโปรดมหาชน เสียงก็เพราะ พระโอษฐ์ก็ยิ้มละไม แต่หม่อมฉันนี่สิ อาศัยพระองค์ตั้งครรภ์จนจะคลอดอยู่รมรอบ พระองค์ก็ไม่จัดเรือนคลอดให้หม่อมฉัน ไม่จัดเนยใสน้ำมันหรือแม้แต่น้ำขิงสักขัน ไม่ตรัสสั่งพระเจ้าประเสนที่โกศล ไม่ไหว้วานอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ไม่แม้แต่จะบอกนางวิสาขา พระองค์เอาแต่เสวยอภิรมย์แล้วทอดทิ้งหม่อมฉันไว้เบื้องหลัง ๆ ไม่ เป็นไปไม่ได้ พระองค์เป็นพระพุทธเจ้า นางจินจามานวิกากล่าวโทษพระตถาคตไม่หยุดราวกับหญิงบ้ามือกวัดแกว่งไปมาเหมือนคนปาก้อนคูดป้ายจันให้มัวหมองซึ่งย่อมไม่อาจทำให้มัวหมองได้มีแต่จะย้อนกลับมาตกต้องผู้ขว้างเองพระพุทธองค์ประทับนิ่งสีพระพักตร์เรียบสงบไม่สะท้านสักน้อยทรงมองนางด้วยพระเนตรที่เปี่ยมด้วยเมตตาแล้วเปล่งพระสุรเสียงกังวานท่ามกลางฝูงชนน้องหญิงคำที่เธอกล่าวนั้นจริงหรือไม่จริงเราและเธอเท่านั้นที่รู้ ก็ใช่นะสิ มหาสมณะ ก็เรื่องนี้พระองค์กับดิฉันเท่านั้นที่รู้กัน2 คนไม่ใช่หรือ ท้าวสักกะเทวราชทรงประทับอยู่บนบัลลังก์จู่ๆอาสนะก็บังเกิดความร้อนขึ้น ใครกันกำลังบังอาจใส่ร้ายพระศาสดาในที่แจ้งเช่นนี้เป็นนางจินจามันวิกานี่เอง กล่าวคำเท็จใส่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อหน้ามหาชน เราจะชำระเรื่องนี้ให้กระจ่าง ท้าวสักกะเสด็จมาพร้อมเทพบุตร4 องค์เทพบุตรเหล่านั้นจำแรงกายเป็นลูกหนูวิ่งคลานมาจาก4 ทิศล้อมรอบตัวนางจินจามาวิกาลูกหนูเทพตัวหนึ่งไต่ขึ้นไปถึงผ้าพันท้องนางแล้วกัดเชือกที่ผูกท่อนไม้กลมอย่างแม่นยำเสียงดังแกรกทำให้เชือกขาดในคำเดียวลมวูบหนึ่งพัดผ่านผ้าสีแดงที่คลุมท้องอยู่ปลิวเปิดออกทันทีเผยให้เห็นแผ่นไม้กลมหนาหนักที่พันไว้ตรงหน้าท้องทุกสายตาเบิกโพลงเสียงอุทานดังขึ้นทั่วลานธรรมทันทีที่ผ้าหลุดแผ่นไม้พลันหล่นดังโครมลงบนหลังเท้าของนางจินจามาวิกา โอ๊ยเท้าข้าโอ๊ย เมื่อความจริงเปิดเผยฝูงชนส่งเสียงฮือฮาด้วยความโกรธต่างแสดงท่าที เฮ้ยนั่นท้องนั่นท้องปลอมนี่นางหญิงชั่วเจ้าโกหกหลอกลวงใส่ร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชียวเหรอ ใจหยาบเกินหญิงโกหกสร้างเรื่องได้แม้แต่กับผู้บริสุทธิ์ พวกเราไล่นางออกไปอย่าให้มนทินอาศัยในพระเชตวันเสียงร้องด่าดังก้องพวกชาวบ้านกรูกันเข้ามาบางคนถือก้อนดินบางคนคว้าท่อนไม้บางคนถมน้ำลายใส่ศีรษะของนางจินจามาวิกาเป็นเครื่องหมายแห่งความอัปยศนางถูกฉุดลากออกจากลานธรรมร่างสั่นเทาอย่าปล่อยข้า เจ้าเป็นมารในร่างหญิงไปให้พ้นข้าผิดไปแล้ว อย่าให้เป็นมนทินอยู่ในพระเชตวัน เสียงฟาดเสียงกระทืบเท้าสามลงร่างของหญิงลวงโลกก่อนที่นางจะสะบัดตัวหลุดจากฝูงชนแล้ววิ่งหนีออกจากประตูวัดไปอย่างน่าสมเพช
ทีที่นางพ้นจากลานพระเนตรของพระตถาคตแผ่นดินเบื้องล่างสั่นสะเทือนเบาๆเสียงแตกแครบดังขึ้นใต้ฝ่าเท้าของนางจินจามารวิกาชั่วขณะนั้นลมหายใจทั้งลานทำเหมือนหยุดนิ่ง แม่เจ้า แผ่นดินกำลังแยกนางกำลังถูกธรณีสูบไม่ช่วยข้าด้วย อย่าทอดทิ้งข้าช่วยข้าด้วย ผืนดินดูดร่างของนางไปอย่างรวดเร็วราวกับมือผีคว้าขาถูกเปลวไฟห่อหุ้มราวกับผ้ากำพลเพลิงลากนางสู่ขุมนรกนางจินจามารวิกาถูกดูดลงไปยังอเวจีมหานรกทันทีตรงจุดที่เธอยืนคือที่เดียวกับพระเทวทัตเคยถูกแผ่นดินสูบสถานที่เดียวกันที่ผู้บิดเบือนธรรมต้องชดใช้กรรมของตนผู้คนต่างยืนอึ้งตาค้างบางคนสุดนั่งลงขาอ่อนแรงบางยืนกอดอกสั่นสะท้านด้วยความกลัวกับภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าสอนใจผู้คนได้ลึกซึ้งกว่าคำเทศนาใดๆภิกษุทั้งหลายมิใช่เพียงในบัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนนางจินจามารวิกานี้ก็เคยกล่าวคำเท็จและถึงความพินาศเช่นนี้มาแล้วเหมือนกันก่อนจากกันเราได้เห็นว่าพระพุทธองค์ทรงนิ่งสงบต่อคำกล่าวหาทรงเป็นแบบอย่างของสมณะที่เปี่ยมด้วยสติความสงบและเมตตาสมพระเกียรติแห่งพระบรมศาสดาโดยแท้ขณะเดียวกันเสียงกรีดร้องของนางจินจามารวิกายังคงสะท้อนข้ามกาลเวลาเตือนให้มนุษย์ทั้งหลายระวังตนอย่าได้สร้างกรรมต่อผู้มีศีลอันบริสุทธิ์เพราะผลแห่งการล่วงเกินย่อมย้อนกลับอย่างรวดเร็วและรุนแรงขึ้นชื่อว่าความลวงมักปรากฏในรูปของข้อความคำพูดหรือน้ำเสียงที่ชวนให้เชื่อถือแต่แท้จริงแล้วอาจแฝงอันตรายไว้อย่างแนบเนียนขอให้ทุกท่านใช้สติสมาธิและปัญญาเป็นเข็มทิศนำทางก้าวผ่านความเปลี่ยนแปลงของโลกด้วยความจริงและความดีงามเป็นหลักไฟแห่งคำลวงย่อมเผาผู้ลวงก่อนใครแต่แสงแห่งสัจธรรมย่อมส่องนำทางให้ก้าวข้ามได้เสมอนางจินจามารวิกาไม่เพียงกล่าวคำลวงในภพชาตินี้เท่านั้นแม้ในอดีตชาติของนางเองก็เคยกล่าววาจาอันเป็นเหตุให้พระโพธิสัตว์เกือบสิ้นชีวิตจากภัยแห่งคำลวงนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปในเรื่องมหาปฐุมชาดกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวธรรมะจากพระไตรปิฎกและร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปเพื่อร่วมกันสร้างพื้นที่แห่งปัญญาและความดีให้เติบโตในสังคมออนไลน์ของเราสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ